ร์นี้ทริปที่เทปที่3อันนี้อยู่ที่บ้านอิ่มสุขครับจังหวัดเพชรบุรีอยู่ระหว่างอำเภอท่ายางกับแก่งกระจานครับแล้วก็เปิดทริปกันด้วยเป็นภาคน้ำวันนี้ก็มีสมาชิกมาค่อนข้างเยอะวันนี้มา9ท่านนะครับสมาชิกล้นหลามวันนี้อากาศดีครับที่นี่กลางคืนเมื่อคืนสัก20 องศากลางวันวันนี้ก็มีแดดอ่อนน้ำใสๆเย็นๆสบายท่านที่ชอบมาแคมปิ้งก็แนะนำครับที่นี่บ้านอิ่มสุขก็ราคาคิดตามเต็นท์นะเต็นท์ใหญ่ก็400-500นอนสัก 2-3 คนก็ตกคนละ100 กว่าบาทนะอย่าไปคิดมากแต่แอดนอนคนเดียวฮะ400ตายอันนี้คือเป็นต้นตระกูลของปลาแซลมอนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยแอดของเรากำลังว่ายทวนน้ำนะฮะกำลังขึ้นจะขึ้นไปผสมพันธุ์ที่ต้นน้ำครับนี่กำลังหาคู่อยู่นะครับทนไม่ไหวครับทนไม่ไหวครับทนไม่ไหวครับเอาแอดใส่อะไรครับโอ้โหมีค็อกเทลกับพิซซ่านะครับแล้วก็โรยลงไปในค็อกเทลด้วยออริกาโน่ในนี้ไหมนี่อะไรไก่หมดไก่ทอดน้ำปลาอันนี้ไก่ทอดน้ำปลาและไก่ทอดเกลือครับเนี่ยทั้ง2 อย่างนะครับครัวแคมเปอร์เมนูแรกปลาทูน่าผัดน้ำปลาใช้ทูน่าในน้ำแร่นะฮะเอาน้ำออกแล้วก็ยีให้แห้งผัดเลยอันนี้ง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนยีไปก็เริ่มแห้งนะครับส่วนผสมก็น้ำปลาปรุงรสวันนี้ใช้ยี่ห้อไม้พิรมพรเลยฮะกะนะครับปริมาณก็ความรู้สึกล้วนๆนะก็ปรุงรสป่นฮะกุ้งแห้งก่อนครับให้มันกรอบ รื่องจะแน่นหน่อยนะฮะนี่กระเทียมกับขี้หนูสดคั่วไปเรื่อยๆฮะคั่วให้แห้งน้ำมันจากกระเทียมจะออกมาไล่ไปให้มันแห้งอันนี้เวลาเคี้ยวจะอร่อยมากได้เท็กเจอร์จากกระเทียมนี่แหละสีสันอร่อยมากปลาหมึกนี่เอาไปทอดก่อน1 เที่ยวนะครับทอดไปไล่
หมึกนี่ตัวมัน 90%นี่เป็นน้ำนะครับโอเคจานไหมฮะวันนี้มีค็อกเทลมาฝากสมาชิกครับของI am Camper ด้วยนะครับ วันนี้ตัวแรกที่ผมจะทำนะครับเป็นสตรอเบอรี่ซาวเวอร์นะครับใช้จินโทนิกนะครับ บ้าพูดกับต้นไม้ ผสมกับตัวสตรอเบอรี่แล้วก็ตัวเลมอนลามนะครับ เพื่อความกลมกล่อมบาลานซ์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ ครับผม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เลยนะ สตรอเบอรี่ซาวครับซาวคือเปรี้ยว ซาวเวอร์นะส่วนผสมจากอะไรบ้างฮะ ๆมีจินโทนิกครับ จินนะฮะ ก็น้ำสตรอเบอรี่สด โอ แล้ว เค ก็ แล้ว เอาก่อนเต้นครับไม่ถ้าอันสูตรนี้ทานแล้วจะล่าเริงครับ อาจจะเลยนะ จะ ฮะ ดีดครับจะดีดครับ ก่อน ครับ ทานนะหน้าเป็นนี้ฮะ ครับ แล้วพอทานแล้วครับ นางเครียด เอาครับจิบหน่อยครับ จิบเลยครับ เอาแล้วหน้าเลยนะฮะ มาละโอ้โหโอ้โห สุดยอดนะฮะ โอ้โห ขอที่ฮะ ของเขาดีจริง ดูขาครับดีดด้วยครับ ๆ โอ้โห สุดยอด โอ้นี่แค่เมนูแรกนะครับ ชื่นจริงครับชื่นจริงครับอร่อย คือ อร่อย แบบ นะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดนะครับ นี่เป็นตัวเปิดนะครับ อันนี้ สุดฮะสุดยอด เมื่อกี้ทานค็อกเทลหรือว่าซดน้ อันที่ดื่มโดยสันดานฮะ ำอ๋อ สุดยอด นี่นะครับ I am Camper ของเราก็จะสนุกกันแบบนี้นะครับ เอานิ้วคนฮะนิ้วคนฮะ สุดยอดครับ นี่อะครับแอดมินของเราครับ อร่อยจริงอร่อยจริง ใครสนใจจะมาร่วมทริปกับเรานะครับ อยากจะเจอเมนูแบบนี้นะครับ สนุกแน่นอนครับ โดย โอ้โห ดูนะครับ นี่ครับ ทานไปแล้วมันอารมณ์ดีอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ จอร์จซาร่าวันนี้เป็นยอดมาก เราจะมาแนะนำถ้าคุณมีเก้าอี้แล้ว การกินเบียร์ของคุณเป็นเรื่องยุ่งยาก เราแนะนำอุปกรณ์ให้คุณกินเบียร์ได้ง่ายขึ้น นี่คืออุปกรณ์การวางแก้วเบียร์คุณเหมาะกับเก้าอี้ครับผมนะครับเป็นเหล็กสปริงหนีบได้นะครับเหน็บเข้าไปกับโต๊ะตัวนี้ป๊าบเข้ามาเพียงแค่คุณนั่ง คุณเหน็บแก้วเบียร์ตรงนี้ คุณจะสามารถสะดวกสบายในการดื่มเบียร์นะครับ แล้วดื่มไงครับ จากปกติครับที่คุณจะต้องยกดื่มลำบากครับตอนนี้เราดื่มจะต้องกินเบียร์แบบนี้ครับผมแม่ลำบากกว่าเดิมอีกมันบัดซบมากซาร่าจอร์จไม่แนะนำลำบากมากจอร์จ ผิดวิธีพี่ ผิดวิธีครับผม ตาย เดี๋ยว โอ้ นั่ง โห จะ แม ต่อน ย นี่มันคนกันป๊อกไหม ได้อ๋อคุณเหรอ มันนั่งให้นั่งดีไปได้ไหม เวลาคือไปคือไป
ทำไปทั่วนั่งอาบน้ำแล้วหมดสภาพอ่ะ เย็นๆกินนมไม่ ไปลงน้ำไป กลัวปลาใหญ่แล้วกู แล้วมันเปลี่ยนเกงไหม มันร้อนท้องมันร้อนท้อง กินปูนมาเหรอ กินที่อะไรมันไม่ร้อน บ้าว่ะ เอ้า หน้าด้วยนะ ถ้าขนาดนี้เดี๋ยวพอ ที่หลังมึงโขกแล้วมึงกินเอง เขาไม่โขกแล้วส่งกูก็เป็นคนที่เกรงใจคนกูก็รับไง เหรอเหรอ ไม่ใช่ใครคุณเลยเฮ้ยยังไม่ถึงเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเธอถ่ายรูปหน่อยดิ ฉันไม่เคยได้เค้กเป็นปูอัดเลยอ่ะ ฉันต้องวางอันนี้ นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย แล้วหาว่าเขาอยู่ไหน รู้สึกพราวมากเลยอ่ะ อ้าว คู่นี้ เอาเฮ้ย จูบเลย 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 โหโคตรสาวอ่ะ แล้วไปแต่ง